วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอ้ปัญญาชาแนลนะครับผมวันนี้ก็มากับ eFootball นะก็ตามปกไลฟ์ของเราหรือปกสตรีมของเราก็มีการ์ดใหม่นะเข้ามาซึ่ง eFootball เนี่ยเขาคอลแลบกับ Blue Lock นะก็โคตรเท่เลยอ่ะการ์ดแบบเท่จัดอ่ะแล้วผมลองเปิดมาละมันเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะทุกคนแต่ใครที่อยากจะได้ตัวแบบดีๆเลยนี่เลย Contact มาที่แพ็คนี่ 1,500 ทองนะคุณจะได้อิซากิอัพเลเวลได้นะอันนี้เลเวลเพิ่งเลเวล1ก็โหพลังเกมลุกแบบนี่ขนาดยังไม่อัพเวลอ่ะ84อ่ะค่อนข้างฉลาดเลยแล้วก็จบสกอร์80แบบคมกริบแน่นอนนะตัวสูง181น้ำหนัก74ผมว่าออกไปทางบางหน่อยนะถนัดเท้าขวาก็ฟอร์มพื้นฐานนะสแตนดาร์ดมาตรฐานเลยแล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้ได้ค่อนข้างแม่นยำนะค่อนข้างคมก็มีเอฟเฟกต์บูล็อกด้วยนะบูล็อกของชื่ออะไรนะที่มันอยู่หน้าปกเมื่อกี้น่ะนี่จะเป็นชื่ออิซากิเหรอใครที่เคยดูการ์ตูนแล้วก็จะรู้ว่าตัวนี้แม่งแบบจังหวะแรกอะฉลาดและจังหวะแรกอะผมว่าอิซากิน่าจะเป็นแบบนั้นเลยส่วนสายฟรีน่าจะเล่นกิจเล่นอีเวนต์ของเขาเนี่ยแหละนี่แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาเปิดสุ่มนะของผมก็ได้มาแล้ว1ตัวก็คือกานาโชนะคือนักเลี้ยงเลยอ่ะได้ตัวชื่ออะไรนะตัวละครผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานแล้วไงเพราะว่ามันไม่ได้ทำต่อเนื่องมาสักพักแล้วเนาะแต่เป็นตัวเลี้ยงอ่ะตัวเนี้ยตัวเก่งสกิลส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยจะเป็นตัวแบบแข็งแล้วก็คมนะดูอันนี้อัพเลเวลได้ทุกตัวเลยนะแข็งคมยิงแรงตัวใหญ่อันนี้นี่ฮอยลุนจะเป็นตัวแบบกล้ามเนื้อนะนี่ไปทรงแบบแข็งแกร่งหน่อย Physical Contact 83แล้วก็มาที่โทมัสมุลเลอร์นะนี่เป็นกองหน้าแบบสไตล์คล้ายๆอินซากินะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวสูงกว่าน้ำหนักดีกว่านิดนึงถนัดเท้าขวาแล้วก็มาที่เซนเตอร์มิดฟิลด์นะจะเป็นนี่เลยผู้หนุ่มที่อ่านเกมค่อนข้างดีแล้วก็แอสซิสต์ได้ค่อนข้างดีคิมมิชแต่ว่าในตัวอนิเมะนี่ฉลาดจัดเลยตัวนี้ส่งดีนะเลี้ยงบอลไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าลูกส่งโค้งอะไรเนี่ยพอเล่นเกมรับได้ด้วยแล้วก็มีความอึดแล้วก็ Attack Midfield ตัวนี้อย่างเท่เลยในการ์ตูนนะผมบอกให้โหยเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะที่คอลแลบกับตัวนี้เป็นตัวที่แบบในการ์ตูนนี่คือแบบโดดทำได้ทุกอย่างจริงๆนะทั้งยิงทั้งโดดทั้งแล้วดูพลังการยิงเนี่ย80จริงๆในการ์ตูนเร็วมากนะแต่อันนี้เป็นบูโน่ไงบูโน่ก็ความเร็วไม่ได้เท่าไหร่จะเน้นไปทางลูกส่งแล้วก็ไปอีกซ้ายมาคัสรัสฟอร์ดนะก็ตามอันนี้เลยความสามารถตัวอนิเมะก็วิ่งเร็วเหมือนกันรัสฟอร์ดก็วิ่งค่อนข้างเร็วเลยขนาดเลเวล1เกือบ90แล้วนะสปีดต้นไม่ใช่ความเร็วสปีดต้น82นะแล้วก็ความแรงในการยิงเนี่ย87เลยแล้วก็กองหน้าต่ำอีกตัวอะไรอะชูโป้มอตติ้งในการ์ตูนนี่ที่คอลแลบด้วยนี่ตัวนี้จะแบบ
สายจับนะสูงแล้วแบบโดดสูงแล้วก็จับบอลในเกมนี้ก็ประมาณนั้นเลยเพราะว่าสูงเหมือนกันมีความแข็งแกร่งผมว่าตัวนี้ออกกลางๆนะกลางทุกทางเลยแต่ได้สูงด้วยไงก็น่าใช้ทุกตัวเราได้มาแล้วตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งเป็นตอนนี้แผนเราเป็น4-3-3ที่เป็นหน้าต่ำนะแล้วก็ให้ปีกสองข้างเนี่ยพยายามสอดขึ้นมาผมอยากได้ตัวที่ส่งได้อะฮอยลุนยังไม่น่าใช้แฮร์รี่เคนอ่ะแฮร์รี่เคนก็น่าใช้นะแต่ว่าวิ่งไม่ได้เท่านั้นเองมอตติ้งอ่ะผมว่ามุลเลอร์ก็พอได้นะได้เนี่ยมุลเลอร์แฮร์รี่เคนจะเป็นกองกลางตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้เหรอเฟอร์นันเดสได้ยืน CM ก็ได้แทนผมเล่นได้รัชฟอร์ดก็แจ่มอยู่นะตัวไหนก็ได้เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าตัวไหนก็ได้แต่ตัวนี้ก็ได้อะใช้ได้อยู่มาจะโควต้าอีก1 เหรียญจัดไปเงียบกริบลุ้นยากมากเกมนี้ใครวะเสื้อเหลืองดอทมุนไม่ใช่เชี่ยบาเยิร์นเหรอมุลเลอร์ไม่ใช่โอ้โห CM แล้วทำไมมันไม่เหมือนรูปวะเนี่ยในรูปมีผมแล้วในเกมหัวโล้นคือตัดผมแล้วใช่ไหมคือแต่เรตติ้ง A นะนักเตะบาเยิร์นความสามารถในการส่งแต่เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีอ่ะจริงๆกองกลางควรที่จะเลี้ยงบอลดีแล้วก็ส่งดีนะแต่ไม่เป็นไรใช้ได้ตอนนี้ทีมเรานี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยทีมเราCM อยู่ไหนที่เพิ่งเปิดได้โคตรเท่โคตรอันตรายเด่นทางยิงไกลด้วยนะบูทมันบูทขึ้นบูทมีบูทส่งบูทยิงโค้งปั่นโค้งแล้วก็บูทพลังการยิงนะเรตติ้ง A ด้วยผมว่าน่าใช้ว่ะอัพเวลใช้เลยมาอัพเวลเลยเรามีอยู่แต่มีอยู่ไม่เยอะโอ้นิดเดียวอ่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับคิมมิชแล้วก็อัพพลังใส่ออโต้มันจะใส่อะไรให้บ้างลูกส่งการเลี้ยงบอลความฉลาดในการลุกอ่ะผมว่าจำเป็นต้องมีนะความอึดเกมรับผมลดของเรื่องเกมรับแล้วไปเพิ่มการเลี้ยงดีไหมแต่ก็อยากเพิ่มความฉลาดนะแต่มันก็เพิ่มได้นิดเดียวอ่ะเอาไปเพิ่มการเลี้ยงเหรอแล้วอย่างนี้เกมลุกมันจะเป็นยังไงวะแต่ถ้าฝืนเพิ่มไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเนาะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันไปปึ้ม93เองเหรอเรายังไม่ได้เพิ่มตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เราก็ได้มาใหม่มีตัวให้เล่นเยอะมากเลยแล้วเนี่ย RM ที่มีสปีดแล้วก็จบสกอร์ได้นิดหน่อยข
เขาว่ากันว่าเวลาเราเอาตัวบูล็อกลง3ตัวเนี่ยมันจะได้บูทพลังอะไรสักอย่างใช่ไหมตอนนี้เรามี1แล้วก็2ที่ซ่อนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ทีมหลักนี่หว่านี่ทีมหลักเราจะเป็นประมาณนี้มีแต่ตัวตึงๆเขาบอกนี่ไงมีการโชว์ซ้ายคูโบกขวา3ตัวครบเลยนี่แต่มันยังไม่ได้อัพเวลอ่ะเดี๋ยวผมต้องซื้อนี่หน่อยอยู่ไหนวะไอ้ที่มันเอาไว้อัพเวลอ่ะอ๋อนี่ไงต้องซื้อแถว2หน่อยจัดไปแถว2มันจะได้ที่อัพเวลแบบรัวๆเลยดูรัว50ชิ้นน่ะเน้นที่อัพเวล ได้อะไรอ่ะหรืออัลเบโตอันนี้มีของรางวัลอะไรโอเคขออนุญาตยัดหน่อยยัดเวลให้ตัวใหม่การอาโชจะพอไหมเนี่ย2-3ตัวโหมีเยอะแค่ 4,000 เองอ่ะได้พอได้อยู่มั้ง2-3ตัวไม่พออีกตัวนึงเลยโอเคเต็มสวัสดีครับคุณใครหน้าเหรออยากเล่นกับพี่ครับของผมเล่นใน PC อ่ะดิเล่นในสตรีมอ่ะไม่ได้เล่นในมือถือมันคนละเครือกันเลยออโต้ไปการนาโชโอ้โหจบสกอร์ยังไม่ถึง80เลยการนาโชโหลูกส่งอย่างกับตัวจริงอ่ะ เด็กแมนยูนักเตะแมนยูแม่งไม่ค่อยจะส่งกันด้วยก็เลยส่งไม่ดีอ่ะสกอร์ไอ้สแตทเนี่ยเลี้ยงบอลก็ยังไม่90แต่เร็วนะเร็วมีสมดุลเอาไงดีวะโอ้โหสำคัญทั้งคู่อ่ะทั้งส่งทั้งยิงถามจริงไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้เน้นวิ่งนะเน้นวิ่งโหจำจัดลงไปเลยกาหน้าโชกมันฝั่งไหนวะอีกฝั่งวะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยโชกมาออกฝั่งขวาคูโบเดี๋ยวต้องอัพเวลคูโบหน่อยโอเค20คูโบนี่สายไหนวะโอ้โหทำไมแต่ละตัวการยิงจบสกอร์ไม่ดีเลยวะเน้นไปทางเลี้ยงบอลในการ์ตูนมันก็อย่างนั้นแหละเนาะมีความอึดเลี้ยงบอลจบสกอร์74นี่ยิงหรือว่าสุ่มอันนี้เนี่ยอะไรนะเสี่ยง CMC เนี่ยเหมือนเขย่า70%นะฮะลองดูดิดูการเลี้ยงเนี่ยเน้นเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูว่าความเลี้ยงนี่จะเป็นยังไงนี่เราเสียที่อัพเลเวลไปกับตัวแบบนี้เหรอเนี่ยทุกคนถามจริงตัวสุดท้ายที่เราอัพไว้แล้วคิมมิช
สลับใครไปก่อนดีเจ้าแล้วกันเจ้าออกไปก่อนคิมมิชโอ้ยอย่างเท่เนี่ยได้บัฟป่ะไม่รู้เหมือนกันน่าจะบัฟแหละช่วงนี้ช่วงกิจกรรมมีอะไรตัวอะไรที่ตกหล่น QC ที่เราได้มาไหมโอเคไม่มีละโคตรเท่ทีมเราเท่มากทุกคนซ้ายกานาโชที่โดดเด่นไปทางวิ่งนะแล้วก็การเลี้ยงนิดนึงไม่นิดก็94แต่บอลคอนโทรล85เองนะแล้วก็จบสกอร์76นะก็ไปทางย่ำแย่บาลานซ์98นะเกือบ100นะเอาดีแล้วก็คุโบะตัวนี้ทรงสปีดไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเลี้ยงบอลติดเท้าอย่างกระทากาวนะบอลคอนโทรล98ส่งบอลลอยมาน่าจะจับแบบนิ่มๆเลยดิบเบิล97นะไอ้ไทป์โพซิชันนี่คืออะไรวะทุกคนขออนุญาตแล้วมันต่างอะไรกับบอลคอนโทรลเหมือนกับว่า type possession เนี่ยจะเป็นคล้ายๆความเหนียวในการครองบอลนะการเลี้ยงบอลน่าจะโดนแย่งยากขึ้นนะก็ประมาณนี้สำหรับทีมเดี๋ยวเราดูแท็กติกก่อนเราเลือกแท็กติกถูกป่ะเราจะใช้เป็นโค้ดลุยส์อาโรมันและ formation ก็ตามภาพเลยนะส่วนทีมเพจสไตล์ก็จะเป็น possession game นะที่เป็นการถ่ายบอลมาลุยกันดูดิว่าเราจะลุยอีเวนต์หรือเราจะลุยอีเวนต์เล่นกับคนไม่มีอะไรให้เล่นนะมีแต่อีเวนต์ที่เล่นกับ AI เอานี้เลยแล้วกันเนี่ยมันจะได้ตั๋วไว้อันล็อกบูล็อกนะเป็นอีเวนต์นี้ใครที่ยังไม่เล่นก็รีบไปเล่นอีเวนต์นี้บังคับให้คนเล่นเองนะทุกคนไม่สามารถใช้บอทคุมแทนเราได้ชุ่มคอมันต้องชุ่มคอหรือชุ่มคอวะ มาก่อนซัดเอาคนขออนุญาตซัด AI ก่อนเลยไม่มีเสียง Similar intentions. A statement win at the expense of the other would be the ideal scenario for both. A flying start is certainly required. โอเคเสียงเป็นยังไงบ้างทุกคนมา There's the whistle. ไหนจ๊ะ Jim, who do you pick out as the ขอเทส telling หน่อยการ individual คอนโทรล today? Yeah, Joshua Kimmich. In many ways, the ultimate modern fullback in that he contributes just as much offensively as he does. De Bruyne. And a terrific save from the keeper. De Bruyne really must be thinking what he has to do to score there. ได้อยู่มา David ยิงเองเบา and อ่ะ again the keeper อาจจะต้อง stands ยิง strong. แบบ power นะ That's a stunning save. I mean, his reflexes were incredible then. That's as good a save as you'll see. คิมิช
คิมิช Onana. De Bruyne. Now it's David. ไม่ได้เล่นทางการนาโชเลยวะ Tarkowski. ต้องลองการนาโชบ้างละ Branthwaite. That's good pressing, squeezing the play. ชึบมา Good spot, การนา he's โช seen the run. Plenty to aim at here. And the ดูการ shot! ยิงโอเคยังพอได้อยู่ Barcelona! And he is away. ถึงแม้ The launch การ of จบ a สกอร์จะ brand ต่ำแต่ new ก็ hero. ยังพอหวังพึ่งได้อยู่ Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. So we have Yes. had the first significant Yes. moment. It is 1-0. Well, that goal has Me got too. the whole stadium rocking here. This is exactly the kind of atmosphere the players should feed off now. โอเค De Bruyne. Barcelona Ball. making the ideal start. It is something to build on. Well, this is all down to a big team commitment to exercise a measure of control, and it's working. สวยกา Garnacho. การนาโช And he's on a charge. He's got away. มาแล้วเร็ว He's Leo had Jeet. a shot. เร็ว That จี๊ด was superb goalkeeping. Yeah, he was well placed to deal with that. Barcelona with the corner. They're first. การนาโชมงไหวเปล่า And that has been knocked ตัวเตี้ย clear. จัด Rodri. โร And ดรี here's a chance. Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. And the assistant referee rightly gives him offside. ชึบชึบ Kubo ดูฟูบอลเลี้ยงบอลซะก่อน picked out David. ดาวิด Really In well fourth form. taken goal. And they're at it again in double quick time. Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave. Barcelona get themselves a 2-goal cushion. To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to Roy. do and will continue. Now the โอ้ finish. นิ่ม They are rampant. A quite incredible spell. They are Nim à? flying. ๆต้องใส่ซัดกับบอล Yeah, นี่ I'd นิ่ม call เกินไป that transition with bite. They won it back and bit hard. 3-0 and things are starting to look awfully cosy. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're ผู้บอลยิง Oh, โอ้ they've done it. บอลไม่เข้าบอลเลยอะทุกคน And again, they simply do not know ไม่ what เป็นไร is ถือว่า it. ซ้อมตัวไปก่อน ไม่ And รู้ว่า that is แต่ละตัว fabulous. เล่นประมาณไหน A true beauty of a goal. Oh, that's แต่ดาวิดยิงไกลนะ They've scored! Hot knife through butter. They have done it again. Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've Wow. been humiliated. ดาวิดยิงไกลอีกแล้วนะ Barcelona tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless. And Oh, things Garnacho are liều much chặt à? healthier in their favour. Mindรู้ you, สึกได้ you would have thought that when the last one ใน went การ in. นาโชมานี่อยู่ไหน Barcelona corner number การ 2 นาโช then. มานี่ De Bruyne goes short. โชว์แล้วปั่น Garnacho! อืมเล่นให้เหมือนตัวจริงหน่อยขี้เลี้ยงอ่ะ And that's a good... โอ้โหได้อยู่การยิงอ่ะ And they're at it ถ้าได้รัดฟอร์ด again มันนี่จะ in ขี้เลี้ยงกว่านี้ไหม double เนี่ย quick time. It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them. โชว์ Well, they're very much the better Kubo. team at the moment, Peter, and no... Kubo! โอ้ยแต่คูโบนี่ผมว่าน่าจะต้องเล่นแบบ Yeah, on another occasion, Liang, all that dip, went dip. wrong may come right. So, third ต้อง corner เล่น of the ท่า game. หน่อยคูโบอยู่ไหนเอาคูโบมาดิ And it's been taken short. แต่กดท่ายากกว่าทุกคน He's had a hit! โอ้ยเสา
Ghana did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Oops. Everton have a free kick. โยนมา Oops. ไปคูโบ Kubo. คูโบ He's picked คู his โบ way ตา through. คูโบตา Inches away from being a really good ball. ไหล Well, it วิ่ง seems ไม่ as ดี if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up. กานาโช That has been slung wide. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. He's shifting through the gears here. Garnacho! เลี้ยง He's put it wide. Yeah, they got away with it, but that was a defensive letdown to see him Really, march really, through really. like that. เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเนี่ย โชว์กิจเล่นไม่ยากนะทุกคนสามารถได้ตัวแบบนี้มาเล่นได้นะ Forward it goes. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. Oh, he's felt that, hasn't he? คูโบตา Kubo. Can he put it away? Kubo! โอ้โหจะเอาคูโบเลี้ยงเข้าไปกันหน่อย Pinged towards the front line. And the referee brings the first half to a close. It has been a half throughout which they have carved through the opposition almost at will, ripping things up big time here. Yeah, I think a first-half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it's certainly paid off so far. ดาวิด Barcelona have continued without fuss to do the great hit! ไหลเบาๆพอ Goal! And look at his joy! Is this not why we love the game? Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty. And with that, the hat-trick is complete. Oh, this has been an immense contribution for one player. He's been just about unplayable. The irresistible force today. And he's managed to get free. ขอลองเลี้ยงเข้าหน่อยดิโกเอาอยู่ป่ะโกเอาอยู่ป่ะ Pickford did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Footballing width usually identifies with running room, and we just see a prime example. กานาโช Bit of a communication โคตรกาก breakdown เลย there it seems. Can he finish? And he โอ้ couldn't โห keep ก it ระจอก down. เลย Well, that's why we all say indecision is พลัง fatal. ส่งไม่ถึง70อ่ะ Kivior. Garnacho is being harried and hassled. Well, they seem intent on marking him out of the game. ขอญาตโอ้โหนี่จะลอง power shot หน่อย เห็นว่ามีพลังการยิงไกล Corner number 4 coming up here. เอาดิ Barcelona making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different. คูโบตา Mikolenko. อึ๊บอะไรวะอึ๊บ Garnacho with 2 goals already to his โอ้โห name. ไม่ถึง Well, it looked promising for a moment, but it came to กานา nothing. โชโอ้โห And Cá, he cuts out the phải. supply. It's a sweet ball that. แล้ววิ่งอย่างเร็วด้วยนะ โอ้โหจะยิง
And that's past the post. Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. มาฟันได้ David. De Bruyne. กานาโช No, that was never going to make it. And they've switched it over to the other side. เดวิด Hoisted in. เดวิด And the defence can get it clear. power shot โอ้โห Struck first time. นึกว่าจะได้ช็อตสวย Spread it left. ๆมาดิโยกไปโยกมาแล้วก็ยิงเนี่ยโยกไปโยกมาแล้วก็ยิง Taken with style. And so clear ยกจัด that ยก one จัด side are so much better. The scoreline entirely จะหมดหลอดแล้ววะ justified. คูโบต้า Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option. โชว์ And there จะ and หม the ดหลอดแล้ว shot. คูโบต้าขอ He ยิงหน่อย scored. ก่อนจะหมดหลอด And it is becoming almost too painful to watch. Where to next? Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is getting scary. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming. And it's played forward. ดาวิด Threads one in. Now it's David. ดาวิดยิงแรง David! โอ้โห Well, he caught that pure, but no end product. David most definitely hit it with a lot of venom and little control. It carried เรามาเล่นเอาตัว hardly เฉย any ๆนั่นแหละ danger. เราเผื่อจะได้ตัวแบบน่าสนใจมาเพิ่มใช้เพิ่มอีก Garnacho looking for the run. Can he finish? Oh, it's come loose. He's found a way through. โยก He's แล้วก็ going ปั่น for goal. อืม Oh, denied at the last. It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter. Kubo. David. Look at the space here. เลี้ยงเข้าเอ้ยมาดูสารล้มแล้วอะ Pickford defending his corner มา stubbornly. แต่มาโชว์เอง Stood up very well to his man. เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว Play for a goal นี่เรา kick. ทำอะไรเนี่ย So there's going to จะ be เลี้ยง another เข้าเหรอ change here. Well, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case. เลี้ยงเข้าต้องการนาโชว์การนาโชว์ Spread out to the บอลไม่ left. ถึงตลอดเลยนะ Now he's off and running. No, that's been intercepted. ต้องคูโบอ่ะคูโบต้า Nicely spread. He's in space and looking for options. โอ้ยบอลหลอดเอ้ยโอ้โห Well, the นิด defence เดียว proved infallible then. หมดหลอดแล้วอ่ะ That คูโบต้า won't be the last they'll see of him. And that has put paid to Oi. that. สวยโรดี้นี่ของดี That has been ของ cut ดีของ short. ดัง That's headed upfield. วันนี้ Time added on มานี่ 4 ไม่ minutes. ถึงว่ะ That's been cut out. Well played. โอเค Added time is ได้อีกหนึ่งเหรียญ up. หนึ่ง And ตั๋ว there goes the whistle. Barcelona can celebrate now. They have exactly what they craved. สวยงาม ได้อีกหนึ่งครบหรือยังแล้วก็อันสุดท้ายมีตั๋วอีกปะมีว่าผมว่าเอาทีเดียวให้แล้วก็ไปลุ้นทีเดียวดีกว่ามาไปลุยต่อลุยกับบอทนั่นยิงจนเบื่อยิงบอทอะ
อยากไปยิงคนน่ะไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือจะโดนยิงด้วยSo it is that time again. Every team looks to write its own special script. Moments like this are to be savoured. Hopes are high. A good start. That is what they all want. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. The action has already คิมิชก็ได้โอ้โหยิงดีคิมิช Well, once more, นี่ไม่ยิงหลอดม่วงนะเนี่ย can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. ไปคูโบต้าได้ปะ Barcelona โอ้โห have ได้ their ปะ opener. โอ้โห It is a goal of real significance. คูโบต้าเท้าซ้ายเสาแรก And he hits the net. นี่จบสกอร์แบบ 2-0 and in 70 next หน่อย to ๆนะเนี่ย no time. You just know there is no stopping that. Oh, the contact was fantastic, right on the bootlaces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike. Barcelona get themselves a 2-goal cushion. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. And it's De Bruyne. Now it's big Kimmich ช โอ้โหแม่งรู้ว่ายิงดียิงใหญ่เลยว่าคิมมิช Barcelona with their first corner, the first in the game for either side actually. In for a header. And he has kept it out somehow. Rodri is offering a wry smile there. คิวเอียไม่เอ้ยไม่โดนบอลมาเนี่ย Kluivert โอเคการาโชสปีด He's picked his way through. ตัวจริงต้องเลี้ยงมาเอง And that would have been ตัว some จริงต้อง goal. เลี้ยงมาเอง I just hope he won't let the failure to score affect him. With the ability he has, he can reproduce. Have their second corner now. ขอลอง Gets ได้หม่ง his ปะ head to it. Harmlessly behind. ขอมงหน่อยฟานได Good ลุ running, กเองเลย strong and purposeful. He's got away. ฟานไดเริ่มอายุเยอะแล้ว Plenty of เริ่ม appeals, but the referee เริ่ม is เหนื่อยไว not interested. Smith did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. คิมมิชหลอดม่วง Azarkan has a go. Oh, terrific ตั้ง save ทรง from ยิ the งดีด้วย keeper. นะ Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Barcelona have their third corner. Tries to get it clear. Rodri. This is promising. โอ้ใจดีจัง Decent เฮ้ย hit. เราไม่ได้ให้มันชาร์จยิงแล้วทำไมมันชาร์จยิงวะ คิมมิช It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. ทะลุช่องแบบสวยๆ Oh, โอ้ that's โห well ไม่ใช่ดิ spotted. ดาวิดก็เล่นได้เมื่อกี้เนี่ย Mepham. That's a good ball out wide. ง้างสวยสองทางไปเลย Garnacho. มา He's shifting through the กา gears นาโช here. Now กา the นาโช finish. And it's there. And the lead is ยิงไปก่อน extended ที่จะไม่ได้ยิง still ถ้า further. เล่นกับคนเดี๋ยวจะไม่ได้ยิง Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that. I think he's a bit unlucky in that instance. A case now of complete control. Oh, he's bustling through here. โอ้โห It's loose now, and they want to Cái get it. lọt That's liền been không? intercepted.
Well, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. I'm struggling to work out whether that was brave or a bit stupid. Maybe both, actually. ชึบโอ้ยอึบ Rodri, forwards and with intent. Can he get it through? He has found a way through. Shot a โอ้โห goal! คูเบต้าจะเอาเสาแรก And ซะหน่อย he should have made it 4. Well, talking about a man on a mission, that was a super effort. So their fourth corner of the game. คูโบะลูกกาอากาศเหนือชั้นอยู่แล้ว Bournemouth can counter promptly here. ไป It's a really คูโบะ well อีกแล้ว measured ball. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? โอ้โหว่าขึ้นเกมทางคูโบะได้ Now, ขึ้ what น about บ่อย a กว่าการาโช counter อีก attack? นะ David! Oh no, a quite unbelievable miss. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there? And it's played forward. กา He's found a way past. Yeah. He's found a way เลี้ยง through. แบบแหกไปเลี้ยงแบบโอ้โห Semenyo, กาไปไหม Garnacho, เอ้ย closing in on Ui. goal. Ui. One. โคตรเฟี้ยว This possibly the last play of เปิด the แบบมุม half. นี้ปรับดาวิด Massive leap. เฮ้ย It's in. ต้องมุมนี้เหรอเลือกตัวหม่งไม่ได้ใช่ไหม Yet ต้องเปิดแบบ more สุ่มไปอย่างนี้ comfort. ใช่ไหม Easing away. เกมนี้น่ะ Great corner, and he did the rest. Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball. ก่อนนะโชว์อ้าว And the first Yeah, 45 welcome minutes back. are up. Well, what a half. For one, pretty much ideal. For the other, utterly dreadful. And มัน we're เล่นเกม only ไม่ได้หรอก halfway ทุกคนเล่น through. สปีด Yeah, I think a first-half performance Ling that ball showedคนจะเล่น attack สปีด being ได้ the นะ best form of defence. If they're in the face of Ling the ไม่ได้ opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far. Barcelona have run Yeah. riot in the first half, and barring a look at miraculous me. comeback. Can he Me. finish? Oh, ถ้า taken เล่นกับคน with นะทรงเป็นอย่าง style. นี้เนี่ยแจ่มแมวเลย They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to สวย come. Well, ขออนุญาตชาร์จยิงได้ป่ะ Well, he caught that pure, but no end product. unsurprisingly, he's been quick to apologise. If you lean backwards, the results are normally high and wide. โชว์ Cliverts, โชว์ gently done. กา He's in plenty of space. Oi! here. The less said about that กา pass. ตา the โช better. เก่งมากครับ อะไรแบงค์เซลอะไรวะ Costa Curta. Kimmich. He's in space and Yeah. looking for a David. towering header. แจ่ม Goal! There is a man เดี๋ยวเจอคนนั่ง right ของ at จริง the top of his game. จะได้ And รู้ he ว่า just knows it. กานาโชกับคูโบต้าเรานี่ It has become ugly for ได้เรื่อง one, ว่า but the other is still delivering. แต่จากที่ใช้นี่รู้สึกว่าคูโบต้าหาช่องดีกว่า And there was his Garnacho third, and boy, he looks Yeah, the right. business, doesn't he just? Well, he's made Boom. this game all about him. What? He's got a fantastic appetite for goals. To be expected, Peter. They've gone and กานาโชปั่น Shooting ไกล chance! หา Oh, he ทำนะ kept it out. That's a กานา great โช save. Garnacho put ยิงโค้งก็ไม่ดี absolutely everything จุด he สกอร์ had ก็ไม่ into ค่อยดี that. Maybe better look next time. He really ต้องพัฒนา is ตัวเอง being ไม่ให้ given มากกว่า no นี้นะ time กานา to โช think on the ball now. จะได้มี They've การ์ด got to be เก่งๆกับ careful, เขาบ้าง Peter, เกมนี้ that นะ they don't. นี่ Header!
No, he can't turn it in. Well, that's why we all say indecision is fatal. เพราะว่าการ์ดเขาจะมาทุกอาทิตย์ไงการ์ดเขียวโจ๊กเดี๋ยวเราจะไปลุ้นหาเรวานกันดีกว่า Tumble under that challenge. มา That's a decent ball. Oh, that's fabulous. การ์ดเก่งเยอะการ์ดโชว์เนี่ยนะการ์ดเก่งเยอะ And he steered it beyond the post. Another example of how comfortable this team is on the break. การ์ดโชว์รอไป3เขียวแล้ว3เขียวนี่จบสกอร์กับยิงโค้งเป็นยังไงบ้าง There were better options ยังไม่ before เคยใช้ the นะ ball was lost. Easy to การ์ด save เขียว from การ์ด up โช here, ว์ I know. And he's managed to get free. And De Bruyne! Oh, ต้องรอดูวีคหน้าว่าจะมีดีเปล่า Barcelona were again presented with an รอมาก็ไม่ opportunity รู้ว่าจะ to สุ่ม break ได้อีกเปล่า and อ่ะ look เกมนี้แม่ง very, ขี้เหนียว very เกิน threatening. ให้สุ่มได้แค่3ตัวเฮ้ยวุดโอ้ That is ไม่ ended ถึง up in ว่า no ไม่ถึง man's โบต้า land. Pressing high and with purpose. Tavernier. มาดิ Kimmich, given Botà. the lift of his goal. แดงแล้วอ่ะนาที67เองแดงแล้วเหรอวะโอ้ Mepham. นี่ Great hit! โอ้โหหลอดม่วง And they're quick to get it back. Chạm And the phải ball's a Botà. good one here. Shapes to เฮ้ยมันถนัด shoot. เท้าขวาเหรอวะ It's in. คูเบต้า And it adds further to a heavily one-sided scoreline. This is getting punishing. Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option. ชึบ And he's done it again. โอ้โห He's โอ้โห got หม his ดหลอด second. หมดแรงเฮ้ยแบบเข้าโซนได้ไหมเข้าโซนเหมือนคุโรโกะเข้าโซน Oh, what a ball! หมดหลอดแล้วเข้าโซนได้ไหม Kubo! เฮ้ยหมดหลอดแล้วมันก็ยังอันนี้ได้อยู่ And so clear that one ต้องจัด side are 150 ตัวแล้ว so อย่า much ขี้งก better. The scoreline entirely justified. 150 ตัวเบอร์ It's เจอ a ร์ mass exodus now. หมดครึ่ง Certain หมื่นแล้วนะ sections of the 150 ตัว stadium นั่ are นน่ะ leaving in droves, and you can't blame them. Clinical, just clinical. What a game this is turning out. Can he put it โอ้โห คิมิ away? ดอะไรวะเนี่ย And that's past the post. Well, the Đủ most bạn này, exciting Beck. sight on a football pitch. He had too much 150 trickery for that อะไรเรา defence. Brilliant. Bournemouth couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharpness in their passing. เฮ้ยแต่ดาวิดนี่วิ่งได้เกือบทั้งเกม He เลย is นะ through here. 80 นาทีแล้วยังไม่หมดหลอดเลย It's in. เพื่อ FC How many? FC ไหน Just how many? The gulf in class Betul. is vast. Look, all they want to hear right เดี๋ยวรอ now ถูก is หวย the รางวัล final ที่หนึ่งกันนะ whistle. จะจัด They've ให้ been humiliated. 150 ตัวน่ะนะ As if three ถามว่า words ซื้อหวยไหม enough. ไม่ซื้อ This is nigh on utopian. Well, that's Wait. really winded the Oh. opposition. Wait, You can don't see bot their law manager now. screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly. It's Garnacho. composure from here. โอ้โหหลุดวะโดด Garnacho. พักออกสวย Very นี่ nicely done. ความคล่องตัว มีดีแค่ความเร็ว ใช้ให้เป็นประโยชน์ He's free. He has got space. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last Mane. they'll see of him. นาโชว์ไปอีกรอบไปหลอดยังไม่หม Oh, ด red. Nice interception. Billing. Challenged Billing. just a bit on the firm โอ้โห side. จะล้มปานได้ He ran himself into Bạn đấy trouble có there. kè Free kick kìa. given away. แต่แม่งจะแตะ100เลยนะฟันได้อะแต่แก่อะ เขายังเก่งอยู่ไหมก็เก่งอะแต่เหนื่อยไวจัด Barcelona ในนี้เล่นกับบอทเลยไม่ถึงกองหลังเท่าไหร่ไง preservation แต่ mode. ถ้าเล่นกับคนนะ Kimmich. ประมาณ70 นาทีก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละพี่ฟาน
Oh, สเต that's ฟาน a นะไม่ fine ใช่ฟันได้ interception. สเตฟานแอนตี้ฮีโร่อะ Can he spark a counter โจ here? ไป David. เดวิดเดอบรอย Lovely ball. หลอด Tries a ม่วง shot. จุกแล้วมั้งเนี่ย Gotta be quick โดน to ไปเต็ม recover เต็มเนี่ย this. โอ้โหทด6 นาทีมึงทด Sinisterra. ทด Oh, they can break เหงื่อ here. ทด6 นาที Rodri. Nicely spread. Now it's David. He's shifting. David! หมดหลอดหมดแรง And that's wide. กองหลังไม่ค่อยได้เปลี่ยนเรายังไม่เจออีกฝั่งที่เขาพาวิ่งบ่อยๆไงเนี่ยเดี๋ยวเจอไปเล่นกับคนเนี่ยเดี๋ยวเอาการนาโชวิ่งลากเลยเผาห้องเครื่องซะหน่อย That is good โอ alert. เคจบละเราได้ตั๋วครบละ Added time is up, and there goes the whistle. Barcelona can celebrate now. ครบถ้วนกระบวนความครบนะใครที่เล่นเนี่ยน่าจะมีโอกาส3 รอบหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าไอ้3 พอยต์ตรงนี้คืออะไรนะแต่ก็แนะนำให้มาเล่นกันเก็บตัวแล้วก็เอาไปแลกถึงแม้จะไม่ค่อยเก่งแต่การ์ดมันสวยนะทุกคนมา2 ตัวขอรัดฟอร์ดว่ะอยากลองรัดฟอร์ดแรดฟอร์ดเหลือใครที่น่าสนใจเคนได้นะเพราะว่าเราเล่นตำแหน่ง CF ที่ค่อนข้างจะต้องส่งบอลนะอันนี้ก็มีส่งบอลจบสกอร์86นะความฉลาดในการเกมลุก84นี่ยังเลเวลยังไม่อัพนะยิงแรงด้วยสะสมมันจะแจกทุกตัวแหละใช่เหรอสะสมจากไหนอีกอะนอกจากเล่นอีเวนต์แล้วอะหอยลุนเร็วจบ75ก็ยังจบดูดีกว่าการนาโชนะรัดฟอร์ดมารัดฟอร์ดแฮร์รี่เคน2 ตัวเนี้ย2 ตัวต้องได้สักตัวหนึ่งอะผู้ตัวท็อปแล้วถ้าผู้อะแฮร์รี่เคนแน่นอนเสื้อแดงรัดฟอร์ดอะโอ้เฟอร์นันเดสบูโน่เฟอร์นันเดสแม่งเอ้ยเสื้อแดงเหมือนกันได้อยู่รัดฟอร์ดมาก่อนดิอยากลองใช้ว่ะอยากลองใช้อ่ะเสื้อมีเส้นสีแดงรัดฟอร์ดไม่ใช่ใครวะโอ้บาเยิร์น CF เฮ้ยตัวนี้ตัวสูงนะน่าลองอันเนี้ยตัวนี้ก็น่าลองตัวสูงแบบสายกลางทั้งนั้นเลยอ่ะถ้าอัพเวลอ่ะเนี่ยเห็นปะ70สายกลางเลยมีความเร็วแต่สปีดต้นไม่ไหวแต่สูงปี๊ดอ่ะ191เลยนะสูง191เซนน้ำหนัก90ล็อกอินวันจันทร์มาพฤหัสได้ทุกตัวเหรอเนี่ยมีคนบอกแล้วใครที่อยากได้ตัวฟรีเอาไปเล่นการ์ดสวยๆนะดูก่อนดิมิชชั่นทำอะไรได้เฮ้ยนี่ไงใช่ไหมไม่ใช่มันเอาได้อะไรวะอ๋ออวตารได้แค่อวตารที่โฮมได้อะไรกันได้ทิกเก็ตว่ะการันตี DF 5 ดาวด้วยใครวะสกิปไปเลยแล้วกันวาดิโอว่ะกองหลังการันตี DF Defender ใครอีกอะฮะ
กวาดิโอซ้ำเหรอนี่มึงแจกถูกป่ะเนี่ยหรือว่ามันมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ว่าที่จะได้ตัวซ้ำเนี่ยอันนี้โกเว้ยสกิปเลยอลิสันเบเกอร์เรามีละอันเนี้ยเอเดอร์สันโอเคอันนี้ไม่ซ้ำยังดีที่ไม่ซ้ำแต่แม่งเลทอะไรวะทีมเราเท่ว่ะผมว่าทีมเราเท่นะเว้ยเนี่ยดูภาพดิคิมมิชคุโบะคุโบะมันก็มีความเร็วอยู่นะผมว่าควรรีสแตทหน่อยนะคุโบะเนี่ยเราเอาไปเพิ่มความเร็วหรือไม่ก็เพิ่มจบสกอร์หน่อยเพราะว่าเลี้ยงเกือบ100เลยแต่ว่าตัวการ์ตูนมันอันนี้ไงมันเก่งเรื่องแบบเลี้ยงบอลกับจับบอลไงมาเดี๋ยวเรามาดิวิชั่นหน่อยดิอยากเจอตึงๆอ่ะมีเปล่าตึงๆอ่ะใครเล่นอยู่ลองกดมาหน่อยดีไหนซูมเขียวอ่ะเฮ้ยใจเย็นขอลองกานาโชก่อนกับคนก่อนใจร้อนไงเราอ่ะแล้วสุ่มยังไงแบงค์สุ่มได้อะไรอ่ะเลวานเปล่าลำจัด ปากดีดูอีกทีนี้เผื่อเขาใช้ตัวสไตล์เขาไม่มีตัวนี้เลยนะไม่รู้จักสักตัวที่ได้ ก็นั่นแหละทำความรู้จักซะลองใช้ดู Barcelona get the opportunity to take a major step towards ใช้โค้ดเหมือนกันว่ะสไตล์การเล่นแบบเดียวกันแน่เลย Tough issue of promotion and then to look to the future. The man in the dugout has come out and thrown caution to the wind, but he himself will be looking for the perfect outcome. It really is a sight to behold here as Spotify Camp Nou opens its arms to the Barcelona nation, 100,000 plus in unison. We have already started here. มันผ่านเราไม่ได้ไงวะพอได้จากการเปิดนั่นนะปิดไว้ก่อนดิโอเคการนาโชเขาชูมือแล้วนะไม่ถึงDoesn't have what you'd call a classic centre-back's physique, does he? No, but his game is never really about athleticism, power and the physical stuff. He never has to let it be. Yeah, it's interesting because he's still become considered one of the greatest defenders of his time. How's that? Well, it's characteristics like leadership, his class, his tenacity. He's nigh on perfect reading of the game and all done with immaculate discipline. Garnacho. They've switched it over to the other side. อะไรวะ Rodri กูส่งแล้วทำไมไม่ทันส่งเนี่ยเสียบอลก่อนเฉย Just eases him off the ball อ้าว Now it's Mbappe โอเค Kimmich กูบอกไปก่อน looking for options for movement ไปก่อนกูบอก He is through here กานาโช Kubo's โดดได้ปะ cross ได้เรียบร้อยโอ้โห And he has kicked it out somehow Yeah, he was well placed to deal with that. And we have our very first corner. ป้องคิมมิชให้กับแล้วยิงไกลอะไรก็ไม่รู้ And now they can spring out of defence. Now it's David.
เดวิด Solid! โอ้โห Fair attempt, just the wrong outcome. Very speculative with little threat, if any, for the keeper. เวลาเล่นตัวแบบคอลแลบนี้มันมีความอินอยู่นะ De Bruyne. And that has left him in a heap. Picked out brilliantly. สวย And they're เอ้า good to get it back. เสิร์ฟ Kimmich. คิบิช นักพากย์ De Bruyne. Still ม้วนก่อน goalless. ค่อยๆเป็นค่อยๆไป Goes looking wide. ไปเนี่ยเฮ้ย Found a way สปีดต้น past. Lovely feet. วูบเลยดิใจหายเลยดิ Here's Rodri. Rice producing a good steal there, showing a good level of alertness. It's a decent chance to counter-attack. Rice. Nice interception. His positioning was spot เฮ้ย on. โอ้โหส่งไม่ถึงคิมมิด De Bruyne. เกือบ De Bruyne. Rodri. ข้างล่าง And that interception was most necessary. Oh, not quite. De ทำเกม Bruyne. ดีๆว่ะเล่นเกมเกิดไม่ดีอ่ะการเล่นโพสเซชันอ่ะ Showing great feet there. Real มาได้ chance, ไงวะ big chance. มาได้ไงวะ Kimmich. ใจเย็นก่อน Spread out to the left. นี่อ่ะการนาโช Strong กา running รนาโช down หาย that นะเว้ย left flank. Excellent challenge there. Oh, ball. Uncompromising. เอ้าเราไม่ได้เหรอวะ Costa Curta. And it's Salah. ซาร่า Nice bit เอ้า of trickery. He's got away. เอ้าโอเคจับอยู่ Mohamed Salah, not one to pass up the chance to run up the defence. He loves แปด those อ่อนควิก duels. เคาน์เตอร์ดี Well, you can't grumble when a player at least tries to make something happen. คำพูด Oh, he's going to be disappointed with that. Kimmich. De Bruyne. Well, I'm not sure how the stats look in terms of expected goals, but nothing actual has การเล่นแบบนี้นี่มัน materialised เป็น so การปั่น far. ประสาทคู่ต่อสู้อย่างหนึ่งนะ Here's Rodri. เอ้าไม่ใช่จะให้โอ้โหจะให้คิมมิดข้างล่าง Idly. ไอชิบหายเอ้ย Now, what about a counter-attack? Now it's Mohamed Salah. And that is expertly dealt with. เอ้าโอ้โอ้ Rodri. อ่านออกนะแต่มันโอเค Can he spark a counter here? หมดครึ่งแรกอะ And the first 45 minutes are up. Well, there it is, half-time. Not a bad watch by เราลอง any ยิงไป means. สามนะเขาลอง And the ยิงไป efforts หนึ่ of ง both sides have been good, but neither have been able to penetrate. And so we reach the break, and the game remains goalless. An intriguing half, lacking only in goals. The score 0-0. And we're Ui. already back underway. เรียวซิ่งจังวะ Barcelona can feel really happy with themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose and can't afford to lose patience in this second half. They've got to เฮ้ย persevere. เฮ้ย He's dealt with that really well. เกือบโดนละ Garnacho. And it's De Bruyne. Rodri. ไม่ใช่อ่ะ จะส่งตัวนั้นน่ะ Rodri ทำไมวะ to Walker. มันโดนกดดัน Rodri อ่ะมันเลยส่งได้ไม่ตรงตัวเท่าไหร่ Kimmich. And it's De Bruyne. Rodri. For De Bruyne. Kimmich. Now it's David. That's going in strongly. And it's De Bruyne. De Bruyne. สวย Oh, this is a very good run. Kimmich. บอลไม่ถึงเท้าเว้ย DiMarco. Rafael Leao.
Oh, that's well spotted. Kivior. เฮ้ย ตัดสิน Mbappe ใจช้าไป trying to keep this in. เฮ้ย Some are shouting for a อะไร corner, วะ but เนี่ย the referee says goal kick. มันบีบวินโอ้ยโรดี้ส่งอะไรอ่ะจังหวะง่ายๆเองอ่ะโอเคไป Oh, now คูโบ can ตะ they counter? กานาโช Looking to go มงให้ deep. เพื่อน Oh, ไม่ถึง important interception. หืม That's a good ball out wide. It's Ui. a sweet ball that. โดนนั่นน่ะ Look, and a shot. อุ้ยดูดิส่งกระหลวกอย่างนี้นะมันส่งไปได้นะ Kimmich. Now it's David. Now that's well seen too. Now it's Rafael Leao. Rodri. โอ้โห Oh, that's wonderful alertness. For David. Oh, โอ้ good ย read. Now it's Mbappe. That looks เฮ้ a ย good ลูกเปิด ball. อันตรายแม่งแพท Van นี้ Dijk deals with that comfortably. Kimmich. Out to the left it goes. กานาโช Garnacho. And he's managed to get เปิด free. ไม่ถึงโดนบล็อกก่อนต้องเปลี่ยนตัวแล้ววะ Rudiger. That's a pretty loose pass. อุ้ยมีปัญหาการส่งมากเลยว่าแมตช์เนี้ย Garnacho. De Bruyne. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Mbappe. Chance! ทำชิ่งมาดีด้วยนะ Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. Kimmich. And that's been นักเตะมัน intercepted. ชอบว่ะ Rodri calmly anticipates. เฮ้ยพวกมึงอ่านเกมกันหน่อยดิ Rafael Leao. ชิบหาย Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that. Kubo. Rodri. นั่นน่ะ Over to the left. Garnacho. Well โอ้ seen. โห Saw ไม่ that ถึง coming. กานาโช Well, both sides If might it's have to on my settle for a knee. draw here, although there's still a chance for one last fling. ไม่ใช่แค่กานาโชละ That has been slung wide. เฮ้ยฟาว Oh, he's tripped him ชิบหาย right on จุ the ดโทษ cusp of the penalty area. Oh. Barcelona may have thrown this away at the death. Well, they can protest all Barbie. they want, but a shake of the head is all they're จั going งหวะ to บา get. ปจัด Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he ใคร had to วะ do something to prevent a goal then. Oh, the keepers these days have done their homework. โอ้โหแม่ง 1-0. เอ้ย Never จังหวะ any อันนาที doubt. สุดท้ายด้วย Not much more than a formality. Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrongly. He's gone to the other side. ไอ้นี่แน่ๆเลยคอสตาคูต้าอะไรเนี่ยเดอะบอยก็เหนื่อยไวกองหลังก็เหนื่อยเป็นแถบ
Both sides then taking this chance to turn to their benches. This looks very much like a shoring up of the rear guard. Yeah, and that's not totally surprising. The manager obviously felt his defence needed reinforcement. โหบัฟเฟ่ช่องเมื่อกี้เนี่ยกูรออยู่เลยนะ And there อ่ะ goes หมดแล้วเหรอ the final whistle. โอ้โหมึงไม่ทดเวลาเลย Parties separated by the game's only really meaningful moment. ดีจริง Intriguing for the neutrals, unbearable, sometimes unwatchable for those. เอานักเตะที่มีสกิลเป็นกัปตันจะเหนื่อยยากขึ้นตอนนี้ใครเป็นกัปตันวะกัปตันมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้นัมเบอร์ยังไงเดอะบอยกัปตันใครที่มีสกิลเป็นกัปตันนะฟานไดปะนี่ไงกัปตันนี่ไงฟันไดแต่เหมือนตัวนี้ก็มีปะก็มีทั้งคู่นะในโทรศัพท์กับในคอมมันเหนื่อยมันจบเกมไม่เหมือนกันวะอันนี้มันจบช้าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปขออนุญาตเลยเสริมทีมด้วยการ์ดเขียวกันหน่อยการ์ดเขียวได้3 ครั้งขอเลวานได้ปะเลวานดอสกี้ฟินิชช็อต90นอกจากนั้นก็เฟรดเทพเฟรดอ่ะ อุ้ยบาลานซ์กับสตามิน่าเอาเรื่องอยู่นะโรดริโกมูนิสแบ็คขวาได้อยู่เอาสำรองแบ็คขวาซูกาวาระมูซิล่าสไตล์การเลี้ยงเฮ้ยจบสกอร์ดีด้วยนะยืนซ้ายดีอยู่นะ183-70ขอเลวานก่อนเลยไม่เอาตัวอื่นละขอเลวานอะเลวานเท่านั้น3 โควต้าต้องได้เลวานทั้งตัวมาเปิดมามีเส้นเฮ้ยไม่ใช่เลโอ้โหบาเยิร์นอีกแล้วเป็นอะไรกับบาเยิร์นเนี่ยรอบเนี้ยมูเซล่าก็ได้อยู่ถือว่าเอามายืนสำรองตัวจริงก็ได้หมดเลยอ่ะฟินิชช็อต80เก่งเลยอ่ะตัวเนี้ยขอเลวานเถอะเลวานวะเอ็มบัปเป้ข้างในสีเขียวปกติมันก็สีเขียวหมดอ่ะเลวานปะไม่ใช่เหรอเฉยแบ็คซ้ายสัตว์ตอดโหดเลยมูซิล่า101ใช่เหรอสันตอดแบ็คซ้ายอึดอยู่โหถามจริงเฮ้ยมีผู้เลวานแน่ๆเราสายบาซ่ามันต้องเลวานเด็โอ้ยชุดก็ไม่ใช่แล้วอะโอ้โหเฮ้ยโควต้า3 ใบ
รดเฟรดเฟรดว่ะจบสกอร์65กองกลางจบสกอร์ให้มันช่วยกันหน่อยก็ได้เหอะมาดูที่แพ็คนี้ปัปเป้ก็ได้แฮร์รี่เคนก็ดีเดินลิตเหรอมาไทยเดินลิตเหรอได้อยู่นะเดี๋ยวไปกลางเฮ้ยเฟอร์มินก็ได้นะนักเตะบาร์ซ่าโรเบโต้ก็ได้เฮ้ยแพ็คนี้ได้หลายตัวอยู่ยกเว้นโกอ่ะไม่เอาได้เล่นอยู่เมื่อกี้ไม่ได้เลวาแล้วขอปัปเป้มากองหน้าเหมือนจะนิ่งว่ะแสงสีขาวเชียร์ข้างในไม่มีเส้นไม่มีอะไรทั้งนั้นลาลิก้าเฮ้ยใครวะ ใครวะโอ้เฮียโกโหดมากลายาดูดิได้ตัวอะไรเนี่ยโอ้กองกลางเราก็เยอะจัดปัปเป้ได้ไหมวะตัวบาซ่าก็ได้เฮ้ยบอลลูนตั้งตัวดีปัปเป้แน่นอนเชื่อฟ้าใครอ่ะกองหลัง192น้ำหนัก83ถือว่าโอเคนะมีสปีดต้นกับความเร็วด้วยทั้งที่สูงขนาดนี้แต่กูไม่อยากได้ไงจัดถามว่าดีไหมตัวดีนะแต่กูไม่อยากได้ไงเหลือโควต้าเดียวอ่ะปัปเป้ได้ไหมเฮ้ยอาวาเลสมันมีบูทว่ะมาไทเดลลีก็มีบูทปัปเป้เหรอวะจะได้เปลี่ยนปีเล่นน่ะ97เลยนะเว้ยปีเนี้ยยืนหน้าเป้าอ่ะโอ้ยมานิ่งๆเงียบๆข้างในสีเขียวโอ้โหชุดก็ไม่ใช่ละได้อยู่แฮร์รี่เคนได้อยู่97ก็ถือว่าลองท็อปมาดูจบสกอร์96ได้อยู่หมดโควต้าแล้วกูแม่งไหลวะเอามาไหนแฮร์รี่เคนอะอยู่ไหนวะนี่ไงทำไมเรามองไม่เห็นวะเมื่อกี้99เลยเหรอพอมาอยู่กับโค้ดอะเชี่ยเข้าดีตัวจริงดิเอ้าอะไรวะทำไมไป90อ่ะต้องขึ้นสูงเหรอเอ้าแล้วมันปรับ CF ยังไงอ่ะก็เนี่ยก็เลื่อนมาตรงนี้แล้วมันควรจะปรับได้ปะปรับไงวะเดี๋ยวก่อนนะกำลังอยู่มาเป็น SS แหละมันไม่เป็น CF อ่ะทำไมไม่เป็น CF วะ S ขึ้นก่อนขึ้นก่อนใช่ไหมหรือยังไงสลับเนี่ยปัปเป้ก็เนี่ยตัวก็เป็น CF นะเว้ยแล้วพอลงหรือว่ามันตำแหน่งมันสูงเกินไปวะ
ลากตัวขึ้นไปนี่ไงลากขึ้นมาแล้วแล้วก็อ๋อเปลี่ยนเป็น CF ใช่ไหมแล้วก็ลากลงมาลากลงมาก็กลายเป็น SS เหมือนเดิมอ๋อมันต้องอยู่ข้างบนนี้เหรอถึงจะเปลี่ยนเป็น CF ได้โอเคแฮร์รี่เคนก็อันนี้สูงขึ้นมาหน่อยแล้วกันคิมมิดมันเล่นต่ำอยู่นะคิมมิดไม่เป็นไรเราช่วงนี้เราใช้การ์ดบูลล็อกไปก่อนเท่ขออนุญาตเท่ก่อน LM เปลี่ยนใครได้บ้างว่า LM เนี่ยเป็นร้อย LM RW แล้วนี่จบสกอร์พอได้นะเนี่ยแบ็กซ้ายเทียบหน่อยดิไอ้นี่เก่งกว่าวะบาดี้เฮ้ยมีบูโน่นี่หว่าเราลืมไปแล้วเรามีบูโน่อีกตัวนะลิตเตอร์ไปก่อนบูโน่จะเกิดขออนุญาตเลยถึงมันเนี่ยเลเวลไม่ถึงด้วยเอาไว้ก่อนมูเซล่ายังไงมูเซล่าโห101เชโดอ๋อมันมีบูทด้วยเชโด101อันนี้เราก็เปิดได้นี่หว่าเอามาใส่ไว้ก่อนนี่ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวอยากเล่นนี่ขนาดตัวซิ่งตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยขอปรับเป้ได้ไม่ได้อะดิมันไม่ได้เท้าซ้ายเป็นหลักอะต้องเปลี่ยนหาเท้าซ้ายเพราะปรับเป้แม่งชอบใช้เท้าขวาถึงจะถนัด2เท้าก็เถอะถนัด2เท้าใช่เดี๋ยวมันชอบใช้เท้าขวาไอ้สัตว์เราเน้นใช้ตัวการ์ตูนก่อนดีกว่าวะช่วงนี้มันเป็นช่วงบูล็อกด้วยลงเลยโทษทีวะ สแตนน้อยก็จะลงอ่ะทำไมอ่ะยังไม่อัพเวลมูเซล่าลงมาก่อนไอ้น้องเองเห็นไหมเนี่ยคนจะเกิดเนี่ยแฮร์รี่เคนนะลงมาก่อนขอลองอันนี้ก่อน อย่างปั่นกองหลัง91เหมือนจะมีกองหลังที่เยอะกว่า91อยู่ตัวหนึ่งนะที่เราได้มาเดี๋ยวว่าที่มันเก่งๆหน่อยอะตัวเยอะเกินบางทีก็ตาลายนะไหนวะ
หรือว่าเอาสลับไปแล้วนี่ไง192สวยนี่ทีมบูลล็อกของเราตอนนี้มีทั้งหมด5ตัวแล้วก็มีสำรองอีกปะไม่มีแล้วโอเคบูลล็อก5ตัวขออนุญาตเท่ว่ะขออนุญาตเท่ก่อนเลยไปลุยอินซากิว่ะมีอินซากิฟรีด้วยนี่หว่าเดี๋ยวลืมไปได้ไงนะดีมากอินซากิแต่อินซากิได้สำรองแน่ๆเลยว่ะไม่มีตำแหน่งลงอินซากิตัวฟรีอินซากิที่ไม่ใช่1,500ขออนุญาตเท่ว่ะปาเป้ออกไปก่อนไปไกลไปปาเป้ไปไกลไปไม่ใช่เราต้องดิวิชั่นดิวะลุยขออนุญาตลงแรงแบบเท่ๆว่ะเวลไม่ตันแต่ขอลงแรงแบบเท่ๆไว้ก่อนการ์ดสวยไงโอเคเน็ต4ไหวชิวโอ้ยเขาเปลี่ยนอันนี้ว่ะเขาเปลี่ยนอวตารว่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนไงวะแสดงว่าเขาต้องบูล็อกเหมือนเรานะเนี่ยขออนุญาตดูเลยมาอ้าวมึงใส่อวตารบูล็อกแต่มึงไม่อันนี้นี่โหยโดเมสซี่ป๊อปเป้การ์ดเขียวมึงกะเอาวินเลยแน่เดี๋ยวมึงเจอบูล็อกกูแน่เจอกูแน่โอตีมึงเจอกูแน่ฉันรู้อ่ะเวลก็ไม่มีแม่งเอ้ยโดนถลุงไม่นานก็น่าจะขึ้นไหวป่ะเนี่ยWell, little question that this is the box office game at this level today. Thank you for joining us. You've made a very good choice. There's so much resting on the game. It should be a cracker. So 70,000 and more followers of Germany's ultimate winning machine open their arms to their favourite sons. In the Bavarian capital, they demand another spectacle. Well, if you did just miss it, we are up and running already. ข้างล่างก็โล่งเหมือนกันการนาโชโอ้ยทำไมไม่ได้อ่ะมันโดนเท้าเรานะเว้ยมันไม่ได้โดนบอลนะเมื่อกี้น่ะจาน Jim, who do you reckon is pivotal? Well, you can't really overlook the importance of Bruno Fernandes in this side. A lot of players of his ilk may be seen rightly or wrongly as luxury players.And he's anything but. A work ethic I've always admired, and he's still hard at it as ever. Yes, getting the best out of him will count for so much. Can he finish? Another chance. They want to be quick to recover this. Oh, he's got a crucial block in there. Well, they won't be deterred from trying again. They have the bit between their teeth now. นักเตะต้องมีอีโก้ Referee's given a throw. เล่นคนเดียวดีเลย์เยอะเขาก็ดีเลย์เหมือนกันดีเลย์ไปพอกัน And it's Choupo-Moting. เอาดิ That is good pressure, just hounded him off it. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. บังอยู่ไม่เห็นไง Rodri makes the interception.
บุญโหโดนประกบ Couldn't quite squeeze that one through. Rodri. หูย And here's Mohamed Salah. ผมเห็นชื่อไอ้นี่แล้วนึกถึงกีวีตลอดเลยนะไอ้เกียร์อะไรเนี่ย Now it's Choupo-Moting. โอ้โหล้ำปะ The flank. ไม่ล้ำเหรอ Bruno Fernandes. Messi. มัวแต่มองว่าจะล้ำหรือไม่ล้ำรอดูธงอยู่นี่สองทาง Kivior. การนาโช He's อี gone โกลิส forward. You can never be short of runners into space as long as the space left behind เฮ้ย is filled. เฮ้ยการนาโชเฮ้ย Oh, wonderful รอ effort VAR all by จะมา himself. ตอนไหนเอา VAR Oh, after such a great run, I'm expecting him to go all the way, and instead, เขาไม่ให้ดู he just lost his way. They've got a healthy number of very tall Image. targets Man. to pick out from this corner. บรูโน่เอ้า And now a sudden chance to counter. อุ้ยไม่ถึง Now it's Mbappe. เอ้ยเอปาเป้ And he สวย cuts out the supply. มา That's โอ้ย been ทำไม cut มัน out, ส่ง well บอล played. กะโหลกกะลาปลากระป๋องจังวะ Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. Yeah, the idea was right. The Amazing. delivery wasn't. They can revisit that further on. Now it's Choupo-Moting. โอ้เจอทีม Mbappe. อีโกลิสเรา Oh, that's fabulous. So much time and Yeah. space here. Oh, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, Aye. who was ever so determined. That appeared to be an inevitable outcome. Too much traffic. ไปข้างบนคูเบต้าเนี่ยมัน His positioning ไอ้ was ทะลุช่องอย่างเงี้ย now looking to orchestrate a counter. เราเห็นชัดๆนะว่ามันต้องไปได้แน่ๆเอาโอเคเก็บได้ Bruno Fernandes. โหจับบอลลั่นบูโน่ของจริงจับบอลลั่นเหรอเนี่ย Good read, needed to be. Bruno Fernandes. ไม่ถึงวะ Looking for the run. Van Dijk defending his corner stubbornly. Stood up very well to his man. Oh, what a ball! สวย Well, the defence just about came out เฮ้ย on ถึง top, วะ but they นึก were ว่าโดน certainly ตักได้นะ tested. เอาดิ Kimmich. ไปคูเบต้านานๆทีบอลมาถึงคูเบต้า Kubo gets a good foot in there. Oh, he's going to be disappointed with that. Kivior. Pass is coming off in quick succession มัน here. ทำทรงเหมือนจะวิ่งนะเมื่อกี้นะ That pass isn't the best. Haaland. Kivior. นั่นน่ะ Fiddles it through. โอ้ยจังหวะสวยแต่ว่า Too heavy. Keeper can pick ไอ้ that ชู up. โป้เนี่ยมัน Well seen. Saw that coming. กำกึ่งวะ Haaland. มึงเก่งให้เหมือนในการ์ตูนหน่อยดิวะ Mbappe. He is through here. Oh, he's got a side of โดนแล้ว goal. เนี่ยเกือบโอ้หมดครึ่งแรก We've reached half time. โอ้โห As if we needed reminding, no แล้ว easy ต่อบอล games at สวย this อยู่นะ level, and that is proven here. แต่ว่าจังหวะทาง Neither ยังไม่ side ดี any พอ further forward from where they were 45 minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow, highly engaging, but goalless. เลี้ยงยาก Some แต่ first ท่า half ยังยากเลย thoughts. Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's much to criticise. I think they've got to keep doing what they've been doing, and eventually they should find a way to the back of the net. Here's hoping for them. So they head in, no further forward. สวยๆหน่อย Score here, still 0-0. And the สวยๆหน่อย dispatched clinically. Is this the moment? The moment he made it happen. The moment they made it ออกบอลอย่าง happen. แจมอ่ะไอชู Just โป้ the นี่มัน sort ขาย of ยาว forward จัดเลย pass he's been looking for. Very เนี่ telling. ยหลุดให้ชูโป้อีกแล้วเนี่ยโอ้โหแต่แม่งช้า Barcelona ข้อ have เสีย their ช้า opener. It is a goal of real significance. โ
This is going to make things very interesting, as their opponents will have to take a risk or two now. Mohamed Salah. Oh, good read. Oh, it's come loose. แต่โรดี้ไม่ตามให้เลยสวย Kimmich ข้างล่าง gets his pass ถึงบ้าคู away. บาต้าไม่ถึงวะ Messi. เฮ้ยโดนยิงนะเนี่ย Valverde. เฮ้ยโกยังเซฟอยู่ He's done very well to get to that. It's quite a show he's putting on here. This is excellent work. เอาดิการนาโชนะเว้ย Barcelona can counter promptly here. เฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right. โอเคใจเย็น Bruno Fernandes. โอ้ย Foot in. And that's been intercepted. ไปแล้วน่ะ Shifted upfield. คืนมาก่อนคูบาต้า Well, they've stamped some authority on Football. things, but how much more authority can be generated? เฮ้ยส่งคูโบมึงส่งอะไรเนี่ย Oh, good spread. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. Clearly Khang Lang, is miffed, Football. having made the run and not get picked out. โอ้ยไม่ถึงเฮ้ย That has been. เฮ้ยโอ้โหถ้าส่งถึงนะเมื่อกี้เนี่ยแม่งมีสิทธิ์โดนอยู่ And Dijk gets over and intercepts. Kimmich. Choupo-Moting. ชูโปโอ้โห Messi. ขามันยาวมันค้ำบอลแล้วก็เอาบอลไว้ไกลๆได้นะผมว่ามันเสียบอลยากนะชูโป Kivior. Your impression so far, Jim? There's a lot of football still to be played, Aye. Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavour. หลายทีแล้วนะไอ้จังหวะช่องอย่างนั้นแต่ Valverde. Played out towards the right wing. Well read. And the danger is ส่งไม่ดี averted. เนี่ย Well, this is exactly the approach they have โอ้ to โห take now, Peter. There is an irresistible. ปัญญาอ่อนเกินไปแล้วเกือบ It's run loose. Who's going to get there? ผมจะให้คูโบนะ Kubo. Messi. Bruno Fernandes has created one คู goal โบ already. ลงแล้ว Aim forwards. มาดิ Kubo. เฮ้ยสักตัวเฮ้ย He's เฮ้ย found the way through. That's very neat. Kubo's cross. แม่งไม่เข้าฮอตบัก Well played. Nicely spread. And it's Salah. Looking for options for movement. ไอ้ตัว Bayern สูงๆไม่เข้าฮอต Munich เลย really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. ชูโป Over to the other side. การนาโชแมตช์นี้เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ Garnacho. Bruno เงียบเลยนะ Fernandes. Interesting ball. And he's picked it up out wide. เฮ้ยฟาวปะ Engages ไอ้ and เหี้ย forces him off the ball. Walker kept aware, and it is reclaimed easily. Bruno ขึ้นทางการนา Fernandes. โชหน่อยตัวอื่นเหนื่อยหมดแล้วคิมมิดไม่สอดขึ้นมา Kimmich. Kimmich. Good spot. He's seen the run. โอ้ยหลอดแดงหมดแล้ว Messi. Well, that has not ไม่มี gone จังหวะ well. ได้เปลี่ยนตัวเลย Bruno Fernandes. Out to the right. เฮ้ยเราขึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ Really was well marshalled there because he was denied the opportunity โอ้โห to ส่ง turn. โรดี้ Just 5 minutes left. เฮ้ย Not มี much สิทธิ์ time เสมอนั่น now น่ะ for anything fresh to happen, I think. เอ๊ะเขาตัดสินใจ I พลาด thought อยู่ it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect แด now? งหมดแล้วเว้ยไป Passing nice and neat. เป็นยิมขอ Choupo-Moting. ชูโปโมซิง Choupo-Moting. เปลี่ยนตัวก่อนกันเหนียวก่อนเดี๋ยวแม่ง And that's off target. หมดหลอดแล้วอ่ะเปลี่ยนตัวก่อนกันเหนียวก่อนดูดิโอ้ย
กันเหนียวก่อนเดี๋ยวโดนสวนแล้วก็ไม่มีใครกันอยู่อีกเปลี่ยนยกชุดคิมิยังพอไหวอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนกองหน้าเผื่อได้สวนอินซากิ1 นาทีสุดท้ายอาจจะต่อเวลาอีก3 นาทีก็ได้ใครจะไปรู้เนี่ยเฮ้ยเขาน่าจะเปลี่ยนตัวยับเหมือนเราเลยนะกะเอาแบบนาทีสุดท้ายน่าจะขึ้นยับเลยอ่ะขอดูหน่อยดิเผื่อเขาแก้แผนหมดมา We have got changes here from both sides, in fact. คิมิตัดได้ปะสวย Pedri. Kimmich played out to the left flank. Now Ui. that's well seen too. สวยแล้วแต่การนาโชแต่มัน Lobbed in สวยไม่ behind. พอเพื่อนโอเคชนะ So that's it. It is all over. A statement ทีม win บูลล็อกของเรา on a crucial day and now major จัด tests ไป1 ประตู await. นะโอกาสยิง3 ครั้ง Barcelona really were brilliant today, Peter, to produce a performance. จากพี่โยงชูโป้โอเคเราขึ้นดิวิชั่นได้ละขออนุญาตขึ้นเลยเดี๋ยวไปเจอตึงๆนะดิวิชั่น5สุดยอดทีมบูลล็อกเท่ว่ะภาพการ์ตูนมันเท่แต่มันความเก่งมันแบบเนี่ยพลังการส่งมันเยอะมากนะแต่บางทีมันก็ส่งแปลกๆนะคิมิชบูโน่ยังไม่ได้อัพเวลแต่ก็ใช้ได้อะบูโน่ก็เกือบนะแต่ก็ยังไม่ได้เก็บไว้ก่อนโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ eFootball ของเรานะก็บูล็อกเป็นกิจฟรีนะที่ใครๆก็หาได้ก็ลองไปทำเควสเล่นดูแล้วก็มีล็อกอินด้วยใช่ไหมเห็นมีคนบอกว่ามีล็อกอินด้วยก็ไปแล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่วันหน้าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดไลฟ์หรือคลิปที่จะลงนะไปละเจอกันสวัสดีครับ